รอบครัวตกเกณฑ์เพิ่นก็เลยส่งผมเข้าไปอบรมเศรษฐกิจพอเพียงมาใส่ในครอบครัวผมก็ได้เริ่มปลูกผักปลูกแนวอยากแนวกินเลาะบ้านผมเฮ็ดให้ครอบครัวผมอยู่ดีมีสุขแบบพอเพียงสวัสดีครับผมนายสุภัทรเตี้ยสุขครับคืออาชีพทุกมื้อนี่ผมอาชีพเฮ็ดเตียงครับเฮ็ดเตียงนี่เป็นหลักไอ้รายได้อันอื่นๆนั่นผมก็เฮ็ดอยู่รับจ้างครับอันนี้ผมก็รับจ้างทั่วไปนั่นล่ะครอบครัวผมนี่ก็อยู่กัน3คนก็มีพ่อสุภัทรเป็นหัวหน้าครอบครัวแม่แพงก็เป็นภรรยาผมแล้วก็มีหลานผู้หนึงผมก็ดูแลหรือว่าเบิ่งครอบครัวมาโดยตลอดก็สำหรับครอบครัวของคุณพ่อสุภัทรเชื่อสุขนะครับแต่ก่อนนะครับก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนแค้นนะครับลำบากพอสมควรนะครับเพราะว่าพื้นที่ให้ที่หน้าเพิ่นกับบ่มีนะครับมีแต่ที่เฮียนอยู่ประมาณ1 งานนะครับเพิ่นก็ได้บุกบันมานะครับก็ประกอบกับเพิ่นมีฝีมือนะครับในด้านสร้างเป็นสร้างเฮ็ดแคร่เฮ็ดเตียงนะครับเพิ่นก็ได้เฮ็ดที่แรกก็เฮ็ดนั่งเฮ็ดไส้นะครับต่อมาก็มีผู้ได้มาซื้อนำนะครับก็เลยเป็นงานฝีมือนะครับเป็นงานฝีมือของเพิ่นนะครับเพิ่นก็เริ่มดำเนินการมานะครับก่อนเพิ่นจะมาถึงจุดนี้นะครับพอเรามีรายได้เสริมปั๊บนะครับมันก็จะไปสอดคล้องกับจปทนะครับผ่านเกณฑ์ของจปทเพราะว่าเรามีรายได้มาสนับสนุนครอบครัวนะครับครอบครัวมันดีขึ้นนะครับสำหรับพ่อสุภัทรทางทีมงานแล้วก็ผู้นำบชนะครับได้เข้ามาดูแลมาเบิ่งแย่งนะครับมาซอยหลายๆเรื่องนะครับถึงพ่อสุภัทรเสียสุขนะครับได้ประสบความสำเร็จถือว่าผู้นำเฮานะครับทุกองค์กรได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนร่วมกับพ่อสุภัทรครับก็มีหลายแนวหลายอย่างก็มีบักทั่วมีบักแตงมีผักบุ้งมีผักกาดมีผักชีมีหัวตะไคร้หัวทิ้งไข่บักมีบักขนุนบักม่วงมูนั่นละผมก็ปลูกไว้ถ้ากินถ้าอยากเพื่อว่าบ่ได้ซื้อผู้อื่นกินผมเฮ็ดให้เป็นเกษตรพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปนี้ผมคิดว่าสิขยับขยายให้มันหลายกว่าเก่าให้ครอบครัวของผมนี่อยู่เด่นเป็นสุขไปเรื่อยๆผมก็สิพยายามผมสิตั้งใจขยันขันแข็งไปให้ได้จนผมหมดความปัญญาเหตุผมปฏิบัติเหตุไปเรื่อยๆขอบคุณครับ